หมายถึงว่าวิ่งมาแล้วมันหายไปเหรอค ค รั รั บบ ผมมันเป็นมาอาทิตย์หนึงแล้วออกจากบ้านมาแล้วมา ไม่ตอนนี้โค้ดหายใช่ไหม หายหมด แต่ไฟหายไปเนาะ ครับผมโค้ดไม่มีมันมีโค้ดเครื่องยนต์กับอะไรที สวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับหมายถึงว่าตอนนี้ไฟโชว์หายไปเลย มันตัว VSC กับ TRC ครับ ยังอยู่ แล้วก็ลูกเครื่อง หายหมดเลย หายหมดเลย ไหนลองสตาร์ทเครื่องให้พี่ดูหน่อยดิแต่เมืองการมันนี่กี่โลอ่ะ ไม่พอดีผมมาในบางไม่กิโล เหร ป อ ระมาณร้อย ร้อยกว่าโล 124 โล แต่ว่าตอนออกจากบ้านนี่ยังขึ้นนะเนาะนี่เปิดแอร์ป่ะปิดแอร์ขึ้นหน่อยไม่ตอนออกจากบ้านยัง ต ขึ้ อน น โชว์ เขาอยู่บ่อยก็มารับผมที่เมืองการตอนออกจากบ้านขึ้น พอแวะเติมน้ำมันแล้วเขาวิ่งมารับผมหายแล้วก็วิ่งมาเนี่ยไม่ขึ้น เออ แต่ว่ามันขึ้นมาอาทิตย์นึงแล้ว ครับผมโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ลองเช็คโค้ดให้น่าจะยังค้างอยู่ในระบบเนาะโอเค เดี๋ยวดูให้ ปีไหนนะปี 2003 ตัวนี้เครื่องเท่าไหร่2,000หรือ2,400 2,400 นะ Toyota Camry ACV 30 นะครับ เครื่อง 2004 ตอนอยู่บ้านไฟโชว์แล้วมาหาผมแล้วไม่โชว์ไปทำอะไรกับเครื่องมั้งวะไม่ได้ทำเลยนะไม่เท่าไหร่อะน้องครับ ไม่จริง ไม่ เท่าไหร่ 300,000 ไม่3แล้วเหรอ เพราะวันนั้นไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ พอถ่ายน้ำมันเครื่องมาได้วันหนึงมันก็ขึ้น 31เหรอแต่ว่าเลขไม่มันก็ได้อายุมันอะโอเค เดี๋ยวลองดู ผมฟอนสแกนนะครับ ใช้ระบบ Wi-Fi ก็ของพี่อะสูบมีปัญหา มิสไฟหมาเลยหมายถึงว่า เนี่ยเจอโค้ด2-3 อย่างนะเครื่องมือบอกว่ามันมีปัญหาที่สูบอ่ะ ก็อาจจะหัวเทียน หัวฉี่คอยจนระเบิดอ่ะ3-4 อย่างเนี่ยมีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง มันเลยแสดงอาการแบบติดหายไง ระบบเซ็นเซอร์ยังไม่มีปัญหาครับ เซ็นเซอร์ปกติทุกอย่าง ต้องไปดูไล่ถูกก็คือหัวเทียน เช็คเทียน หัวเทียนดูสภาพเป็นยังไง มันไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วหรือยังสภาพโอเคไหมนานแล้วใช่ไหมหัวเทียน ถูกง่ายๆก็เปลี่ยนดูหัวเทียนนะครับ แล้วก็ค่อยไล่ไปที่คอยอยู่ระเบิด แล้วก็หัวฉีดอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเจอจำเลยคือหัวเทียนก่อนก็คงใช่อะไร น่ากลัวเลยไล่เพราะว่านานแล้วรถไม่ นะครับเพราะมันบอกว่ามิสไฟมันถึงว่าระบบไฟระบบอะไรต่างมันไม่สะดวกอ่ะไม่แปลกหรอกที่น้องที่มันติดดับถ้าเป็นที่เซ็นเซอร์เนี่ยมันจะขึ้นถาวร ไม่ดับเลย ใช่ครับนะก็ประมาณนั้นแหละอย่างอื่นไม่มีปัญหา ได้อย่างเงี้ยได้ เปิดเนี่ยเบอร์ 10เนี่ยฝาครอบเนี่ยเบอร์ 10เนี่ยได้เจอคอยเจอหัวเทียนอยู่ข้างหลังข้างล่างครับ ดูก่อนเลย แล้วก็ถ้าเป็นหัวเทียนก็อย่าไปเอาของปลอมไม่จบ ผมส่วนมากผมจะใช้ เอาของแท้ เพราะว่ารถ ข มั อง น แท้ ใช้ ใช้เป็น10 ปี รถมันใช้อ่ะมันแล้วผมก็ใช้แล้วมันคุ้ม ใช่ถ้าเป็นของปลอมหัว หลักร้อย200เนี่ยมันไม่ใช่ครับของแท้ต้องเปิดคู่มือ ครับ ดูคู่มือรถมันจะบอกว่าหัวเทียนรุ่นไหนเบอร์ไหน เราไปซื้อเองก็ได้ แต่บอกเขาว่าของแท้ ทีนี้ไอ้ที่ผมอยากได้ไอ้ตัวนี้ตัวหนึ่ง เอากลับไปใส่เอง ครับผมทีนี้ผมถามว่าเวลาไปใส่เองเนี่ยพอใส่แล้วผมดูตัดที่คลิปที่คุณโชว์นะครับ มันต้องไปลบโค้ดอะไรอีกไหม ลบด้วยแมนนวลได้ครับลบด้วยแมนนวลได้ ไม่ต้องใช้เครื่องมือก็ได้ ผมมีเทคนิควิธีการอยู่ เพราะว่าของผมที่ พอมาถึงอีกคันหนึ่งตัวนี้เสียแน่ใช่ไหม ไม่เสียแน่เพราะว่าผมไปเช็คแล้ว มันมี2 ตัวนะมันมี2 ตัวตัวนี้ตัวที่1ตัวบน ใช่ ตัวที่2อยู่ข้างล่างนู่นนะ เขาเช็คแล้วบอกตัวบนเสียไอออกซิเจนหนึ่งก็ ครับ แล้วพอดีไอ้รถคันนี้มันอยู่ไกลว่าผมไปเช็คก่อน มันอยู่บ่อพลอยเหรอ นี่ไม่เห็นอยู่บ่อยผมอยู่ในเมือง เออ ผมก็เลยให้เขาเช็คดูเขาบอกว่าพี่นี่ว่าตัวบนเสีย ผมถามเท่าไหร่ก็โอ้พี่หลายตังค์ ในสูงจบที่ เหมือนกว่าผ
ผมบอกโอเคผมรู้แล้วว่าเดี๋ยวผมมาที่ไหนไอ้มาที่หลายเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นพร้อมกันกับเป็นพร้อมก่อนผม แต่เลขไม่300,000นี่ถือว่าสมควรทุกอย่างนะทุกอย่างเลยที่สมควรไปอย่างทั้งเครื่องก็ปรีแล้วน้องมาดูตรงนี้ ตัวผม ถ้าตรงนี้นะเห็นไหมปรีแล้ว ถ้ามันขาดลามันนี่น้องสักครึ่งหนึ่งเขาเปลี่ยนได้ แต่ตอนนี้ยังพอถูถ่ายไว้ได้อยู่ครับ เช็คแล้วผมจะเปลี่ยนมัน สั่น ใช่ใช่Camry ACV 30นะครับน้องเข้ามาจากบอกพลอยเมืองการนี่ไง TRC VC ขึ้นละนาวเลยนะครับก็จริงๆมันบอกว่าเกือบจะทุกสูบเลยมีปัญหา4สูบอ่ะ เปลี่ยนก่อนต้องปัดไฟก่อน โอเคนะครับ ผมแซมขอบคุณน้องๆทุกท่านที่ติดตามชม นี่ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะครับ มันก็ปกติเพราะรถน้องเขาใช้มา300,000 กว่าโล300,000 กว่าโลมันก็ได้อายุมาแล้วนะโตโยต้าเดี๋ยวผมจะลองลบโค้ดให้น้องเข้าไป